ลองจินตนาการดูว่าถ้าวันหนึ่งดวงจันทร์หายไปจากโลกไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงไม่มีแรงดึงดูดที่ช่วยประคองการหมุนของโลกไม่มีคืนเดือนเพ็ญไม่มีแม้แต่จังหวะชีวิตที่เคยเคลื่อนไหวไปพร้อมกับมันแล้วโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร Deep Think Tank ในคลิปนี้จะพาคุณเดินทางไปสำรวจโลกในวันที่ไม่มีดวงจันทร์และผลกระทบที่อาจพลิกชะตาทั้งดาวเคราะห์เราแกนโลกจะสั่นคลอนโลกจะเอียงและโคลงเคลงแบบไร้เสถียรภาพฤดูกาลจะปั่นป่วนอากาศสุดขั้วสิ่งมีชีวิตต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนในมหาสมุทรระดับน้ำจะหยุดนิ่งไม่มีน้ำขึ้นไม่มีน้ำลงกระแสน้ำจะตายสนิทสิ่งมีชีวิตที่เคยอาศัยจังหวะของคลื่นก็จะเริ่มสูญพันธุ์เมื่อไม่มีดวงจันทร์คอยหน่วงการหมุนของโลกโลกจะค่อยๆหมุนเร็วขึ้นจนวันหนึ่งเวลาของ1 วันอาจสั้นลงเหลือเพียงแค่6 ชั่วโมงสิ่งมีชีวิตจะไม่มีเวลาพอสำหรับการนอนพักฟื้นหรือสืบพันธุ์และระบบนาฬิกาชีวภาพจะเสียสมดุลโดยสิ้นเชิงแบบจำลองทางฟิสิกส์บางชุดได้ทดลองเพื่อจำลองเหตุการณ์นี้และผลลัพธ์ชี้ให้เห็นถึงความโกลาหลที่ไม่อาจคาดเดามนุษย์และสิ่งมีชีวิตจะปรับตัวทันหรือไม่เมื่อโลกไร้ดวงจันทร์และความสมดุลของชีวิตถูกท้าทายถึงขีดสุดดวงจันทร์ไม่ได้อยู่คู่กับโลกมาตั้งแต่ต้นมันไม่ใช่เพียงเศษหินลอยฟ้าที่ติดตามโลกมาตั้งแต่การก่อตัวของระบบสุริยะแต่กลับเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ชนปะทะครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของโลกไปตลอดกาลเมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีก่อนโลกยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการก่อตัวและในช่วงเวลานั้นมีวัตถุอวกาศขนาดใกล้เคียงกับดาวอังคารดวงหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าเทียพุ่งเข้าชนโลกด้วยความเร็วมหาศาลแรงปะทะในครั้งนั้นรุนแรงมากพอที่จะทำให้เปลือกโลกบางส่วนหลุดกระจายออกไปสู่อวกาศและเศษซากเหล่านั้นได้รวมตัวกันนอกชั้นบรรยากาศกลายเป็นวัตถุทรงกลมที่ต่อมาได้กลายเป็นดวงจันทร์ทฤษฎีนี้มีชื่อว่า Giant Impact Hypothesis และยังคงเป็นสมมุติฐานหลักที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในแวดวงดาราศาสตร์เพราะสามารถอธิบายความคล้ายคลึงทางองค์ประกอบธาตุระหว่างหินจากดวงจันทร์กับเปลือกโลกรวมถึงวงโคจรที่ผิดปกติของดวงจันทร์เมื่อเทียบกับบริวารของดาวเคราะห์ดวงอื่นแต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าการกำเนิดของมันคือวิธีที่มันหมุนรอบตัวเองดวงจันทร์มีพฤติกรรมที่เรียกว่า tidal locking หรือการหันด้านเดียวเข้าหาโลกตลอดเวลานั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่ามนุษย์จึงเห็นเพียงด้านเดียวของดวงจันทร์ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาด้านที่สว่างกลายเป็นแรงบันดาลใจในตำนานศิลปะและความเชื่อส่วนอีกด้านที่มืดถูกเรียกว่า the dark side of the moonแม้ว่าความจริงแล้วด้านนั้นก็ได้รับแสงอาทิตย์เช่นกันแต่กลับถูกบดบังจากสายตาของมนุษย์มาโดยตลอดดวงจันทร์ยังมีความพิเศษทางดาราศาสตร์อีกอย่างหนึ่งมันมีขนาดและระยะทางจากโลกพอดีอย่างน่าประหลาดเมื่อดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ในแนวตรงพอดีจึงเกิดเป็นสุริยุปราคาเต็มดวงที่สวยงามและน่าตื่นตาที่สุดในระบบสุริยะความบังเอิญทางคณิตศาสตร์นี้ไม่เคยพบในระบบดาวอื่นหรือในดาราจักรที่เราสังเกตได้จนถึงปัจจุบันทั้งหมดนี้ทำให้ดวงจันทร์ไม่ใช่เพียงก้อนหินที่โคจรรอบโลกแต่คือผลลัพธ์ของหายนะครั้งหนึ่งที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสมดุลเป็นเสี้ยวหนึ่งของโลกที่กลับมามีบทบาทสำคัญในการหล่อเลี้ยงชีวิตบนโลกเพราะทันทีที่ดวงจันทร์เริ่มโคจรรอบโลกมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เคยเป็นตั้งแต่แรงโน้มถ่วงของน้ำในมหาสมุทรความเสถียรของการหมุนของโลกไปจนถึงรูปแบบของฤดูกาลและอุณหภูมิของโลกทั้งใบทุกอย่างที่ทำให้โลกน่าอยู่ในวันนี้ล้วนมีร่องรอยของการควบคุมจากดวงจันทร์ดวงจันทร์ไม่ได้เป็นแค่แสงสื่อความโรแมนติกกลางท้องฟ้าเพียงเท่านั้นแต่คือแรงควบคุมที่ทรงพลังที่ขับเคลื่อนสมดุลของโลกให้ดำรงอยู่ไม่ใช่เพียงแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์แต่คือกลไกมหัศจรรย์ที่โลกไม่สามารถขาดได้แม้เพียงวันเดียว
ทุกๆวันแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ดึงดูดผืนน้ำทั่วโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงหรือที่เรียกว่า tidal force คลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งอย่างเป็นจังหวะคือผลลัพธ์ตรงจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์ซึ่งมีผลลึกซึ้งต่อระบบนิเวศโดยเฉพาะกับสิ่งมีชีวิตที่พึ่งพาจังหวะของน้ำทะเลเพื่อการดำรงชีวิตแต่แรงโน้มถ่วงนั้นไม่ได้ส่งผลแค่ผืนน้ำมันยังทำหน้าที่สำคัญในการตรึงแกนของโลกให้มั่นคงแกนโลกเอียงประมาณ 23.5 องศาและความเอียงนี้เองคือเหตุผลที่โลกมีฤดูกาลดวงจันทร์ทำหน้าที่เหมือนผู้พิทักษ์รักษาเสถียรภาพของมุมเอียงนี้ไม่ให้โค้งเคลงหากไม่มีดวงจันทร์คอยพยุงไว้แกนโลกจะโยกไหวอย่างรุนแรงคล้ายลูกข่างที่กำลังจะล้มฤดูกาลจะเปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้วและนำมาซึ่งความปั่นป่วนต่อพืชพันธุ์ สัตว์ป่าและวงจรชีวิตทั้งหมดอีกหนึ่งบทบาทที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงคือการชะลอการหมุนของโลกในยุคแรกเริ่มโลกเคยหมุนเร็วกว่านี้มากแต่แรงเสียดทานจากน้ำขึ้นน้ำลงที่ดวงจันทร์กระตุ้นได้ค่อยๆหน่วงการหมุนไว้ทำให้วันหนึ่งยาวขึ้นเรื่อยๆจากหลัก10 ชั่วโมงกลายเป็น24 ชั่วโมงอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและเมื่อโลกหมุนช้าลงอุณหภูมิในแต่ละวันก็ไม่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเกินไปกลางวันและกลางคืนมีระยะเวลาที่สมดุลกันส่งผลให้ระบบชีวภาพของสิ่งมีชีวิตสามารถปรับตัวได้ง่ายขึ้นแม้แต่วงจรของลมฟ้าอากาศก็ได้รับอิทธิพลจากดวงจันทร์โดยทางอ้อมด้วยการรักษาเสถียรภาพของชั้นบรรยากาศโลกจึงมีสภาพภูมิอากาศที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตไม่ร้อนจัดและไม่หนาวเย็นจนเกินไปดวงจันทร์จึงเป็นผู้กำหนดความสมดุลอันน่าทึ่งแห่งชีวิตบนโลกความพอเหมาะของจังหวะชีวิตความมั่นคงของฤดูกาลความอ่อนโยนของแสงกลางคืนทั้งหมดนี้คือของขวัญล้ำค่าจากดาวบริวารเพียงดวงเดียวของโลกเมื่อเราเห็นถึงบทบาทอันยิ่งใหญ่ของดวงจันทร์คำถามที่ไม่อาจมองข้ามจึงผุดขึ้นหากดวงจันทร์หายไปจากฟากฟ้าโลกจะเผชิญความโกลาหลเพียงใดชีวิตอาจไม่เคยเกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีดวงจันทร์ในยุคแรกเริ่มของโลกที่ยังไร้ซึ่งสิ่งมีชีวิตทะเลแห่งแรกกำลังก่อตัวและคลื่นที่ซัดสาดในเวลานั้นไม่ได้เกิดจากลมแต่เกิดจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์แรงดึงดูดนี้สร้างสิ่งที่เรียกว่า tidal pool บ่อแอ่งน้ำตื้นตามแนวชายฝั่งที่เกิดขึ้นและแห้งลงตามจังหวะน้ำขึ้นน้ำลงในบ่อเล็กๆเหล่านี้เองสารอินทรีย์จากทะเลลึกถูกดึงมาสะสมและภายใต้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ปฏิกิริยาเคมีพื้นฐานของชีวิตเริ่มต้นขึ้นนักวิทยาศาสตร์หลายสำนักเชื่อว่าชีวิตเซลล์แรกเริ่มของโลกอาจถือกำเนิดในพื้นที่ที่มี tidal pool พื้นที่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยตรงจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ถ้าไม่มีแรงน้ำขึ้นน้ำลงจากดวงจันทร์การสังเคราะห์โมเลกุลชีวิตพื้นฐานอาจไม่เคยเกิดขึ้นเมื่อชีวิตเริ่มวิวัฒนาการดวงจันทร์ยังคงมีบทบาทสำคัญที่มองไม่เห็นมันไม่ได้เป็นเพียงวัตถุที่ลอยอยู่เฉยๆบนฟ้าแต่คือผู้กำหนดจังหวะของชีวิตปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงไม่ได้ส่งผลแค่ต่อสภาพแวดล้อมแต่ยังส่งผลต่อวงจรชีวภาพของสิ่งมีชีวิตจากการสังเกตพฤติกรรมของปูหอยปลาหรือแม้แต่นกพบว่าสิ่งมีชีวิตจำนวนมากปรับตัวให้สอดคล้องกับจังหวะของน้ำทะเลที่เกิดขึ้นจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์สิ่งมีชีวิตบางชนิดวางไข่เฉพาะในช่วงที่น้ำขึ้นสูงสุดตามรอบดวงจันทร์บางชนิดกินอาหารในช่วงน้ำลงและบางชนิดเคลื่อนไหวเฉพาะตอนกลางคืนเมื่อดวงจันทร์เต็มดวงในสิ่งมีชีวิตชั้นสูงอย่างมนุษย์ยังพบว่าวงจรภายในร่างกายหรือที่เรียกว่า circadian rhythm มีความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของแสงและความมืดซึ่งหนึ่งในปัจจัยสำคัญคือการมีอยู่ของดวงจันทร์แม้จะไม่ใช่เพียงปัจจัยเดียวแต่นักชีววิทยาหลายแขนงยอมรับว่าแสงของดวงจันทร์มีผลต่อวงจรการนอนหลับฮอร์โมนและการทำงานของระบบต่างๆในช่วงวันพระจันทร์เต็มดวงมีการบันทึกว่าอัตราการนอนไม่หลับของมนุษย์พุ่งสูงขึ้น
บางวัฒนธรรมโบราณถึงขั้นเชื่อว่าดวงจันทร์ส่งผลต่ออารมณ์และจิตใจแม้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะยังไม่ยืนยันชัดเจนในทุกกรณีแต่สิ่งที่แน่นอนคือแสงของดวงจันทร์มีอิทธิพลต่อชีวิตมากกว่าที่เคยรู้จากการกำเนิดของชีวิตในบ่อน้ำเค็มเล็กๆสู่ความสัมพันธ์ทางจังหวะชีวภาพในสิ่งมีชีวิตดวงจันทร์ไม่เคยห่างไกลจากชีวิตเลยแม้แต่น้อยมันอยู่ในทุกระบบของธรรมชาติแฝงอยู่ในทุกการเคลื่อนไหวของวัฏจักรชีวิตเมื่อดวงจันทร์กลายเป็นส่วนหนึ่งของทุกชีวิตมนุษย์จึงเริ่มเงยหน้ามองท้องฟ้ามองดวงจันทร์ด้วยสายตาแห่งความพิศวงมันไม่ใช่เพียงดวงดาวที่ลอยนิ่งแต่คือสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์และปริศนาที่จุดประกายศิลปะตำนานและความเชื่ออันลึกซึ้งในมุมมองของวิทยาศาสตร์ดวงจันทร์คือวัตถุบนท้องฟ้าที่ไร้ชีวิตแต่ในสายตาของมนุษย์ดวงจันทร์เป็นมากกว่านั้นมันคือสัญลักษณ์คือเรื่องเล่าคือแรงบันดาลใจและคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัฒนธรรมแทบทุกอารยธรรมบนโลกย้อนกลับไปในยุคโบราณเมื่อมนุษย์ยังไม่เข้าใจระบบสุริยะดวงจันทร์ถูกมองว่าเป็นเทพเจ้าในอารยธรรมจีนมีตำนานของฉางเอ๋อเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความอมตะและความเศร้าในอินเดียโบราณดวงจันทร์ถูกเรียกว่าจันทราเทพเจ้าแห่งอารมณ์ความรักและการเปลี่ยนแปลงและยังมีความเชื่อว่าดวงจันทร์สามารถส่งผลต่อโชคชะตาโดยเฉพาะในระบบโหราศาสตร์ฮินดูความเชื่อที่เชื่อมโยงกับดวงจันทร์เหล่านี้หลอมรวมเข้าไปในวิถีชีวิตหนึ่งในสิ่งที่เห็นชัดคือปฏิทินจันทรคติทั้งในจีนอินเดียตะวันออกกลางและโลกอาหรับโดยเฉพาะในศาสนาอิสลามที่กำหนดวันสำคัญจากข้างขึ้นข้างแรมดวงจันทร์จึงไม่ได้อยู่แค่บนฟ้าแต่อยู่ในระบบศรัทธาอย่างลึกซึ้งแม้แต่ในศาสนาพุทธและฮินดูดวงจันทร์ก็ยังเกี่ยวพันกับพิธีกรรมวันสำคัญทางศาสนามักตรงกับคืนพระจันทร์เต็มดวงบางวัดมีพิธีสวดมนต์ภายใต้แสงจันทร์เชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่พลังงานธรรมชาติสมดุลที่สุดนอกเหนือจากศาสนาดวงจันทร์ยังเป็นแรงบันดาลใจในกวีนิพนธ์ศิลปะและบทเพลงในยุโรปยุคคลาสสิกดวงจันทร์คือสัญลักษณ์ของความโรแมนติกและความเศร้ากวีชื่อดังมากมายเขียนบทกวีใต้แสงจันทร์จิตรกรวาดภาพพระจันทร์กลางคืนเพื่อสะท้อนความลึกของจิตใจมนุษย์แม้แต่ในวรรณกรรมร่วมสมัยดวงจันทร์ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวังการพลัดพรากและการรอคอยบทเพลงหลายร้อยบทใช้พระจันทร์เป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องราวดวงจันทร์จึงกลายเป็นตัวแทนของความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้มนุษย์อาจไม่เข้าใจฟิสิกส์ของดวงจันทร์ในอดีตแต่สิ่งที่เข้าใจคือความงามความสงบและพลังลึกลับที่ไม่อาจละสายตาได้และเมื่อวิทยาศาสตร์เริ่มพัฒนาความอยากรู้เกี่ยวกับดวงจันทร์ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเฝ้ามองจากพื้นดินในยุคที่มนุษย์เริ่มก้าวสู่อวกาศดวงจันทร์กลายเป็นมากกว่าเพียงตำนานมันคือเป้าหมายแห่งการสำรวจจุดหมายที่เปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่เรื่องราวของมนุษย์ที่กล้าท้าทายขีดจำกัดเพื่อก้าวขึ้นไปสัมผัสผิวดวงจันทร์ด้วยตนเองเมื่อมนุษย์เงยหน้ามองดวงจันทร์ด้วยความสงสัยมานานหลายพันปีจนถึงวันหนึ่งที่ความสงสัยเหล่านั้นถูกเปลี่ยนเป็นภารกิจจริงภารกิจที่ไม่ใช่เพียงแค่การสำรวจแต่คือการก้าวไปสัมผัสพื้นผิวดวงจันทร์ด้วยสองเท้าของมนุษย์ and lift off for the final launch of Endeavour, expanding our knowledge while expanding our lives in space. จุดเริ่มต้นของการพิชิตดวงจันทร์ไม่ได้มาจากแรงบันดาลใจเชิงวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียวแต่เกิดขึ้นจากการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ในช่วงสงครามเย็นระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตอวกาศกลายเป็นสนามรบใหม่ที่ไม่มีอาวุธแต่เดิมพันด้วยเทคโนโลยีศักดิ์ศรีและอำนาจความเป็นผู้นำของโลก
ในปี 1961 สหรัฐอเมริกาประกาศโครงการที่ไม่มีใครเคยทำสำเร็จมาก่อน โครงการอพอลโล เป้าหมายเดียวของโครงการนี้คือพามนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์และกลับมาอย่างปลอดภัย ในเวลานั้นหลายคนมองว่าเป็นเรื่องเพ้อฝัน แต่เพียง 8 ปีต่อมา ความฝันนั้นก็กลายเป็นความจริง วันที่ 20 กรกฎาคม ปี 1969 นิว อาร์มสตรองกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ทิ้งรอยเท้าลงบนพื้นผิวดวงจันทร์ การเดินทางครั้งนั้นไม่ได้พาแค่ตัวนักบินอวกาศไปถึงดวงจันทร์ แต่ยังพาเทคโนโลยีของมนุษยชาติก้าวกระโดดไปพร้อมกัน ไมโครชิป ระบบนำทาง ระบบสื่อสาร และวัสดุที่ใช้ในภารกิจ กลายเป็นจุดเริ่มของการปฏิวัตินวัตกรรมในหลายอุตสาหกรรม ภารกิจอพอลโล 11 ไม่ได้จบแค่ภารกิจเดียว แต่ตามมาด้วยอพอลโล 12 14 15 16 และ 17 รวมทั้งหมดมนุษย์ขึ้นไปเยือนดวงจันทร์ทั้งหมด 6 ครั้ง เก็บตัวอย่างหินดวงจันทร์กว่า 380 กิโลกรัมกลับมายังโลก และสร้างความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับต้นกำเนิดของดวงจันทร์ แต่หลังจากปี 1972 ก็ไม่มีใครเหยียบดวงจันทร์อีกเลย เหมือนว่าความฝันนั้นถูกวางเก็บไว้ในห้องเก็บของมนุษยชาติ จนกระทั่งโลกเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 เมื่อเทคโนโลยีก้าวล้ำ ความฝันในการกลับไปยังดวงจันทร์ก็ถูกจุดขึ้นอีกครั้ง NASA ประกาศโครงการใหม่ในชื่อ Artemis ภารกิจที่จะพามนุษย์กลับไปยังดวงจันทร์ และในครั้งนี้จะไม่ใช่แค่เพื่อสำรวจ แต่คือการสร้างฐานถาวรบนดวงจันทร์สำหรับการตั้งรกรากในอนาคต นอกจาก Artemis ยังมีโครงการ Lunar Gateway สถานีอวกาศที่จะโคจรรอบดวงจันทร์ทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมต่อสำหรับภารกิจที่เดินทางไปยังพื้นผิว และอาจกลายเป็นประตูสู่ดาวอังคารในอนาคต หลายประเทศกำลังเร่งพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อตามให้ทัน จีน อินเดีย ญี่ปุ่น และยุโรปต่างก็มีโครงการดวงจันทร์ของตนเอง ไม่เพียงเพื่อแข่งกันทางอวกาศ แต่เพื่อไขคำถามใหม่ที่ยังไม่มีคำตอบ คำถามที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาล และหากวันหนึ่งดวงจันทร์หายไปจริง ข้อมูลจากการสำรวจเหล่านี้อาจกลายเป็นกุญแจสำคัญที่จะเผยผลกระทบอันร้ายแรงต่อโลก เพราะดวงจันทร์มันไม่ได้เป็นแค่แรงโน้มถ่วงหรือแสงอันโรแมนติกในยามค่ำคืน แต่มันคือหัวใจของสมดุลแห่งชีวิต หากไร้ดวงจันทร์โลกจะเป็นเช่นไร ระบบสุริยะจะยังคงสมดุลได้หรือไม่ สิ่งมีชีวิตจะปรับตัวท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ได้หรือ คำถามเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่จินตนาการ แต่มันคือปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์กำลังตามหาคำตอบ ผ่านการจำลองสถานการณ์สุดขั้วเพื่อค้นพบความจริงของโลกในสถานการณ์ที่ไร้เงาของดวงจันทร์ ถ้าวันหนึ่งดวงจันทร์หายไปจากระบบสุริยะ โลกจะเผชิญกับอะไร มันไม่ใช่คำถามในจินตนาการอีกต่อไป แต่มันคือคำถามที่นักฟิสิกส์ นักดาราศาสตร์ และนักคอมพิวเตอร์ทั่วโลกกำลังพยายามทดสอบมันด้วยแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์หลายระบบถูกใช้เพื่อจำลองการเคลื่อนที่ของโลกโดยไม่มีดวงจันทร์ ผลลัพธ์จากการจำลองเหล่านี้ไม่ได้ให้เพียงแค่ตัวเลข แต่นำเสนอภาพของโลกที่กำลังสั่นคลอน แบบจำลองของ NASA Jet Propulsion Laboratory แสดงให้เห็นว่าหากดวงจันทร์หายไปทันที แกนหมุนของโลกจะเริ่มโยกอย่างรุนแรง จากเดิมที่เอียงคงที่ประมาณ 23.5 องศา อาจเปลี่ยนแปลงได้ถึง 85 องศา ภายในเวลาไม่กี่ล้านปี การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้จะส่งผลให้ฤดูกาลทั่วโลกปั่นป่วน บางพื้นที่อาจประสบกับฤดูหนาวยาวนานนับ10 ปี ขณะที่บางภูมิภาคร้อนระอุไม่ต่างจากทะเลทราย ระบบภูมิอากาศโลกสูญเสียสมดุลโดยสิ้นเชิง แบบจำลองอีกชุดจากสถาบันแม็กซ์พลังก์ยังพบว่า การไม่มีแรงโน้มถ่วงจากดวงจันทร์จะลดพลังงานจนในมหาสมุทร กระแสน้ำเปลี่ยนทิศ การหมุนเวียนของสารอาหารในทะเลหยุดชะงัก แพลงก์ตอนลดลงอย่างรวดเร็ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการพังทลายของห่วงโซ่อาหาร นักชีววิทยาจาก MIT ทดลองจำลองระบบชีวภาพบนโลกเมื่อไม่มีรอบน้ำขึ้นน้ำลงตามแรงดึงดูดของดวงจันทร์ พ
ผลลัพธ์คือสิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์สูญพันธุ์สัตว์น้ำที่พึ่งพาระบบไหลเวียนพืชชายฝั่งที่ต้องการแสงสลับน้ำแม้กระทั่งนกอพยพที่อิงเวลาจากแสงจันทร์ทั้งหมดเข้าสู่ภาวะสูญเสียจังหวะชีวิตอีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือคำถามที่ว่าดวงจันทร์จะหายไปได้จริงหรือนักดาราศาสตร์อธิบายว่าดวงจันทร์กำลังเคลื่อนที่ห่างจากโลกในอัตราเฉลี่ย 3.8 เซนติเมตรต่อปีในหลักล้านปีข้างหน้าอาจเกิดปรากฏการณ์ที่แรงโน้มถ่วงไม่สามารถรั้งดวงจันทร์ไว้ได้อีกต่อไปและนั่นอาจทำให้ดวงจันทร์หลุดพ้นจากวงโคจรหรือในอีกสถานการณ์หนึ่งแบบจำลองจาก European Southern Observatory จำลองการพุ่งชนของวัตถุขนาดมหึมาพุ่งเข้าชนกับดวงจันทร์สร้างแรงกระแทกที่อาจทำให้ดวงจันทร์แตกสลายกลายเป็นเศษฝุ่นที่ลอยกระจายรอบโลกราวกับวงแหวนคล้ายดาวเสาร์แต่แทนที่จะงดงามแบบจำลองเผยว่าเศษฝุ่นเหล่านั้นจะค่อยๆร่วงหล่นสู่โลกก่อให้เกิดการพุ่งชนราวกับฝนอุกกาบาตไม่หยุดหย่อนบรรยากาศถูกบดบังแสงอาทิตย์ลดลงอุณหภูมิโลกเย็นลงอย่างฉับพลันโลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็งถาวรทั้งหมดนี้คือภาพที่ได้จากสมการและแบบจำลองแต่ในอีกมุมหนึ่งคำถามเรื่องโลกไร้ดวงจันทร์ไม่ได้สะท้อนแค่ผลกระทบทางฟิสิกส์และชีวภาพแต่ชี้ถึงความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าความเชื่อมโยงระหว่างดวงจันทร์กับการดำรงอยู่ของชีวิตนี่คือจุดเริ่มต้นของการสำรวจในมิติใหม่คำถามที่ก้าวข้ามตัวเลขและสมการสู่การค้นหาความหมายผ่านปรัชญาและจิตวิญญาณเพื่อตอบว่าดวงจันทร์เป็นเพียงก้อนหินในอวกาศหรือไม่หรือเป็นพลังที่ขับเคลื่อนชีวิตอย่างลึกซึ้งเมื่อมาพิจารณาโลกที่ไร้ดวงจันทร์จากแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์แล้วอีกด้านหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้คือความหมายเชิงปรัชญาดวงจันทร์ไม่ได้เป็นเพียงวัตถุบนท้องฟ้าแต่มันคือบทเรียนที่เตือนให้มนุษย์ตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดในจักรวาลอยู่เพียงลำพังแม้ดวงจันทร์จะเป็นเพียงก้อนหินขนาด1 ใน 4ของโลกแต่ผลลัพธ์จากแรงดึงดูดของมันกลับกำหนดชะตาของทะเลภูมิอากาศและชีวิตทุกสายพันธุ์สิ่งเล็กๆที่ดูเหมือนไม่สำคัญกลับกลายเป็นหัวใจที่ขับเคลื่อนระบบทั้งหมดนักวิทยาศาสตร์เชิงระบบเรียกสิ่งนี้ว่าการพึ่งพาเชื่อมโยงทุกองค์ประกอบในจักรวาลไม่อาจดำรงอยู่โดยลำพังเหมือนฟันเฟืองเล็กที่หมุนอยู่ในเครื่องจักรใหญ่หากฟันเฟืองเล็กหยุดทำงานทั้งเครื่องจักรก็หยุดหมุนในพุทธศาสนามีแนวคิดที่สอดคล้องกับสิ่งนี้ในหลักอิทธัปปัจจยตาที่กล่าวว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะมีเงื่อนไขรองรับและไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่โดยลำพังได้เมื่อมองผ่านเลนส์ปรัชญาดวงจันทร์ไม่เพียงเป็นเพื่อนร่วมทางของโลกแต่คือเครื่องย้ำเตือนว่าความสมดุลของจักรวาลอาจตั้งอยู่บนสิ่งที่เล็กที่สุดและสิ่งที่เล็กที่สุดอาจเป็นผู้รักษาชีวิตทั้งหมดในเชิงวิทยาศาสตร์การมีอยู่ของดวงจันทร์คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้โลกแตกต่างจากดาวเคราะห์นับพันล้านดวงมันทำให้โลกมีฤดูกาลที่เสถียรอุณหภูมิที่เหมาะสมและวงจรน้ำขึ้นน้ำลงที่สร้างเงื่อนไขแห่งวิวัฒนาการดวงจันทร์จึงเป็นหลักฐานชัดเจนว่าชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นอย่างบังเอิญแต่เกิดขึ้นเพราะปัจจัยเล็กๆทำงานสอดประสานกันและเมื่อย้อนกลับมามองมนุษย์บทเรียนจากดวงจันทร์อาจไม่ใช่เพียงการเรียนรู้เรื่องจักรวาลแต่คือการเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดเล็กเกินไปที่จะไม่สำคัญแม้แต่สิ่งที่ดูเงียบงันที่สุดก็อาจเป็นรากฐานของชีวิตทั้งโลกนี่คือสะพานเชื่อมจากวิทยาศาสตร์สู่ปรัชญาจากความเข้าใจในกฎฟิสิกส์สู่การตั้งคำถามถึงความหมายของชีวิตคำถามที่นำไปสู่การไตร่ตรองครั้งสุดท้ายบทสรุปที่เผยว่าโลกและดวงจันทร์ร่วมกันกำหนดความสมดุลแห่งจักรวาลดวงจันทร์ไม่ได้เป็นเพียงวัตถุที่โคจรรอบโลกแต่มันคือรากฐานแห่งสมดุลควบคุมจังหวะน้ำขึ้นน้ำลงรักษาเสถียรภาพของแกนโลกและโอบอุ้มวัฏจักรแห่งชีวิตด้วยแรงดึงดูด
ทุกแบบจำลองที่ถูกสร้างขึ้น ทุกการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ล้วนชี้ชัดว่า หากปราศจากดวงจันทร์โลกที่เรารู้จักจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลระบบนิเวศ ฤดูกาลและการดำรงอยู่ของชีวิต ทั้งหมดจะสูญเสียความมั่นคง แต่นอกเหนือจากข้อเท็จจริงทางฟิสิกส์และชีววิทยา ดวงจันทร์ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งปรัชญาที่เตือนเราว่า ความสมดุลของจักรวาลไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียว บางครั้งสิ่งเล็กน้อยกลับเป็นหัวใจที่ขับเคลื่อนทุกสรรพสิ่ง โลกและดวงจันทร์ร่วมเดินทางเคียงข้างกันมากว่า 4,500 ล้านปี ดังสองจังหวะที่ประสานกันอย่างกลมกลืน ร่วมกันสร้างเงื่อนไขอันเหมาะสมให้ชีวิตได้ถือกำเนิดบนโลกใบนี้ หากขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คงจะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ในแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ถ้าไม่มีดวงจันทร์มนุษย์อาจไม่เคยได้ถือกำเนิดขึ้นเลย เพราะดวงจันทร์ไม่ได้เป็นเพียงแสงนวลกลางคืน แต่มันคือหนึ่งในปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้เงื่อนไขของชีวิตเกิดขึ้นได้ และในที่สุด บทเรียนจากดวงจันทร์คือ การตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่อยู่เคียงข้าง สิ่งที่อาจดูธรรมดาในสายตา แต่แท้จริงแล้วคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ชีวิตยังดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเรา และพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Deep Think Tank สวัสดีครับ